แม้เมื่อวันอาทิตย์ที่22กันยายนที่ผ่านมาสายฝนจะตกลงมาทั่วกรุงเทพแต่ฝนก็ยังต้องยอมแพ้ให้กับสาวเสียงสวยแห่งฤดูร้อนอย่างจองอึนจีเมนโวคอลเสียงหวานแห่งเอพิงค์กับการเปิดคอนเสิร์ตเดี่ยวให้เหล่าแพนด้าชาวไทยได้ชมกันในงาน2019จองอึนจีคอนเสิร์ตยอรึมไอแบงค์อินแบงคอกซึ่งจะจัดขึ้นที่โชดีซีอารีนาฮอลล์โดยการร่วมมือกันของ2ผู้จัด Play M Entertainment และ D Show Entertainmentคอนเสิร์ตนี้นะครับมาในธีมสีที่หลากหลายครับโดยเธอเองก็ประเดิมความสดใสของคอนเสิร์ตนะฮะชุดแรกด้วยธีมสีฟ้าเลือกเพลงโฮมมาขับกล่อมแฟนเพลงนะครับก่อนที่จะตามด้วยเพลงที่สดใสฟังสบายๆอย่างไลท์ Farewell และ Short Hair นะครับที่แฟนๆเองก็เปิดนี่แฟลชมือถือคลอไปกับบรรยากาศตลอดช่วงแรกหลังจากนั้นจองอึนจีเองนะครับก็หยิบเอาเพลง The SpringThinking about you และ it's okay นะครับเธอก็โชว์พลังเสียงแบบไฮโน้ตนะคุณฟังแล้วบอกโอ้ยขนลุกตามไปเลยนะฮะซึ่งเพลงที่เธอเนี่ยนะฮะได้ไอเดียมาจากการฟังเรื่องราวต่างๆจากแฟนรายการวิทยุก็มาช่วยในการแต่งเพลงของเธออีกด้วยโดยเธอเองนะครับยังคงเสียงดีไม่มีตกตลอดทุกเพลงที่ร้องโดยเนื้อเสียงเนี่ยบอกหวานเป็นธรรมชาตินะครับก็เรียกว่าทำเอาแฟนๆนี่เคลิ้มตลอดทั้งโชว์เลยล่ะครับถ้าก็เก็บตรงนั้นเนาะถ้าก็ชื่อ